หากเราหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปนับหมื่นปีดินแดนที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าตุรกีหรือคาบสมุทรอานาโทเลียเป็นเสมือนสะพานทอดยาวที่เชื่อมต่อระหว่างสองทวีปคือเอเชียและยุโรปภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยเทือกเขาสูงชันที่ราบอันกว้างใหญ่และขนาบข้างด้วยท้องทะเลได้กลายเป็นเบ้าหลอมแห่งแรกๆที่มนุษยชาติเริ่มก่อร่างสร้างอารยธรรมเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นรัฐหรือประเทศแต่เริ่มต้นจากฝีมือของพรานป่าผู้ผันตัวมาเป็นผู้สร้างราว10,000 ปีก่อนคริสตกาลในช่วงเวลาที่มนุษย์ส่วนใหญ่บนโลกยังคงใช้ชีวิตแบบหาของป่าล่าสัตว์เร่ร่อนไปตามฤดูกาลบนเนินเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของอนาโทเลียมนุษย์กลุ่มหนึ่งได้ร่วมกันสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ท้าทายความเชื่อของนักประวัติศาสตร์ในยุคหลังนั่นคือเกอเบกลีเทเปที่นี่ไม่ใช่เมืองหรือที่อยู่อาศัยแต่เป็นศาสนสถานแห่งแรกของโลกที่เรารู้จักเสาหินปูนรูปตัวทีหรือทีเชฟขนาดยักษ์สูงหลายเมตรถูกสลักสลาเป็นรูปสัตว์ป่านานาชนิดทั้งสุนัขจิ้งจอกแมงป่องหมูบ่าและนกแร้งการสร้างสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ระดับนี้ต้องอาศัยแรงงานคนจำนวนมากและการจัดองค์กรทางสังคมที่ซับซ้อนอย่างยิ่งเกอเบกลีเทเปจึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าความเชื่อและศาสนาอาจเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้มนุษย์มารวมตัวกันก่อนที่พวกเขาจะรู้จักการทำเกษตรกรรมเสียด้วยซ้ำการเวลาล่วงเลยผ่านไปนับพันปีเมื่อมนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะเพาะปลูกและตั้งถิ่นฐานอย่างถาวรอนาโทเลียตอนกลางได้ให้กำเนิดหนึ่งในชุมชนเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกราว 7,100 ปีก่อนคริสตกาลนามว่าชาเทาเฮอยึกลองจินตนาการถึงเมืองที่ไม่มีถนนไม่มีตรอกซอกซอยให้เดินผ่านบ้านเรือนที่สร้างจากอิฐโคลนถูกสร้างติดกันเป็นพืชคล้ายรวงผึ้งผู้คนในชาเทาเฮอยึกใช้ชีวิตด้วยการเดินไปตามหลังคาบ้านและเข้าสู่ตัวบ้านผ่านช่องเปิดบนหลังคาโดยใช้บันไดไม้ภายในบ้านมีเตาไฟสำหรับทำอาหารและให้ความอบอุ่นผนังบ้านถูกประดับประดาด้วยภาพวาดรูปกระทิงการล่าสัตว์และลวดลายเรขาคณิตพวกเขาปลูกข้าวสาลีเลี้ยงแกะและเริ่มมีการแบ่งปันหน้าที่กันในสังคมแม้จะยังไม่มีผู้นำหรือชนชั้นที่ชัดเจนแต่ชาเทาเฮอยึกคือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่จากวิถีชีวิตเร่ร่อนสู่การลงหลักปักฐานอย่างแท้จริงเมื่อก้าวเข้าสู่ยุคสำริดราว 3,000 ถึง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลอานาโตเลียกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญดินแดนแห่งนี้อุดมไปด้วยแร่ทองแดงและดีบุกซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในการทำสำริดชนเผ่าต่างๆเริ่มก่อร่างสร้างเมืองและขยายอำนาจจนกระทั่งราว 1,600 ปีก่อนคริสตกาลกลุ่มชนที่ใช้ภาษาตระกูลอินโดยูโรเปียนกลุ่มหนึ่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของภูมิภาคพวกเขาคือชาวฮิตไทได้สถาปนาศูนย์กลางอำนาจขึ้นที่เมืองฮัตทุซาเมืองหลวงที่ตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นที่ราบสูงกำแพงเมืองก่อสร้างด้วยหินขนาดใหญ่โตมโหฬารประตูเมืองถูกสลักเป็นรูปสิงโตและสฟิงซ์เพื่อข่มขวัญศัตรูอาณาจักรฮิตไทไม่ใช่แค่ชนเผ่าที่รักการทำสงครามแต่พวกเขายังมีระบบกฎหมายที่ก้าวหน้าให้ความสำคัญกับการชดใช้ค่าเสียหายมากกว่าการลงโทษด้วยการประหารชีวิตและที่สำคัญพวกเขาคือหนึ่งในกลุ่มชนแรกๆที่เก็บความลับของการถลุงเหล็กทำให้มีอาวุธที่แข็งแกร่งกว่าชาติอื่นในยุคเดียวกันความยิ่งใหญ่ของฮิตไทแผ่ขยายไปทั่วอานาโตเลียและตอนเหนือของซีเรียจนกระทั่งต้องประทะกับมหาอำนาจอีกขั้วอย่างอียิปต์โบราณนำไปสู่ยุทธการที่คาเดชในปี 1274 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นการปะทะกันของกองทัพรถม้าศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามครั้งนั้นจบลงโดยไม่มีผู้ชนะที่เด็ดขาดนำไปสู่การทำสนธิสัญญาสันติภาพที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของโลกระหว่างกษัตริย์ฮัตทูซิลีที่ 3 แห่งฮิตไทและฟาโรห์รามเซสที่ 2 แห่งอียิปต์ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะทางการทูตที่ล้ำยุคในขณะที่ฮิตไทกำลังเรืองอำนาจทางตะวันตกของอานาโตเลียซึ่งติดกับทะเลเอเจียนก็มีนครรัฐที่มั่งคั่งตั้งอยู่นั่นคือทรอย
เมืองที่มีชื่อเสียงจากมหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์แม้เรื่องราวของม้าไม้และเทพเจ้าจะเป็นตำนานแต่การขุดค้นทางโบราณคดีได้ยืนยันแล้วว่ากรุงทรอยมีอยู่จริงและเคยถูกทำลายด้วยสงครามและไฟเผาผลาญหลายครั้งในช่วงเวลาใกล้เคียงกับเรื่องเล่าในตำนานอย่างไรก็ตามความรุ่งเรืองของยุคสำริดไม่ได้คงอยู่ตลอดไปราว 1,200 ปีก่อนคริสตกาลเกิดการล่มสลายครั้งใหญ่ทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนภัยแล้งยาวนานการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการรุกรานของกลุ่มชนปริศนาที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าชาวทะเลได้กวาดล้างอาณาจักรต่างๆอาณาจักรฮิตไทที่เคยยิ่งใหญ่พังทลายลงเมืองฮัตทูซาถูกทิ้งร้างอานาโตเลียเข้าสู่ยุคมืดที่บันทึกทางประวัติศาสตร์ขาดหายไปนับร้อยปีหลังจากเมฆหมอกแห่งความเสื่อมโทรมในยุคปลายสำริดจางหายไปคาบสมุทรอนาโตเลียก็เปรียบเสมือนผืนป่าที่เพิ่งผ่านพ้นไฟลามทุ่งเมล็ดพันธุ์แห่งอารยธรรมใหม่เริ่มผลิบานขึ้นอีกครั้งตามซากปรักหักพังของอาณาจักรเดิมยุคเหล็กได้นำพาความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ดินแดนแห่งนี้พร้อมกับการก่อกำเนิดของอาณาจักรใหม่ที่มั่งคั่งและเต็มไปด้วยสีสันในช่วงต้นสหัสวรรษที่ 1ก่อนคริสตกาลชนเผ่าที่อพยพมาจากทางตะวันตกเฉียงเหนือได้เข้ามาตั้งรกรากในตอนกลางของอานาโตเลียพวกเขาคือชาวฟริเจียนอาณาจักรนี้มีเมืองหลวงอยู่ที่กอร์เดียนกษัตริย์ที่โด่งดังที่สุดของพวกเขาคือกษัตริย์ไมดัสซึ่งตำนานกรีกเล่าขานว่าพระองค์มีพรสวรรค์ที่จับสิ่งใดก็กลายเป็นทองคำแม้ในความเป็นจริงพระองค์จะไม่ได้มีเวทมนต์เช่นนั้นแต่ตำนานนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งมหาศาลของอาณาจักรฟริเจียนที่ควบคุมเส้นทางการค้าและทรัพยากรในยุคนั้นถัดมาทางตะวันตกใกล้กับชายฝั่งทะเลเอเจียนอาณาจักรลิเดียได้ก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญที่สุดลิเดียไม่ได้มีชื่อเสียงจากการทำสงครามแต่พวกเขาคือผู้พลิกโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกไปตลอดกาลราวศตวรรษที่ 7ก่อนคริสตกาลชาวลิเดียเป็นชนชาติแรกในประวัติศาสตร์ที่คิดค้นเหรียญกระสาบโดยทำจากโลหะผสมระหว่างทองคำและเงินที่เรียกว่าอิเล็กทรัมการมีเงินตราที่มีมูลค่ามาตรฐานทำให้การค้าขายไม่ต้องพึ่งพาการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบาร์เตอร์ซิสเต็มอีกต่อไปกษัตริย์โครชัสกษัตริย์องค์สุดท้ายของลิเดียทรงเป็นสัญลักษณ์ของความร่ำรวยจนเกิดเป็นสำนวนในยุคโบราณว่ารวยระดับโครชัสความมั่งคั่งของอนาโตเลียดึงดูดสายตาของมหาอำนาจจากทางตะวันออกในปี548ก่อนคริสตกาลพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งจักรวรรดิเปอร์เซียอะคีเมนิดได้กรีธาทัพเข้าบทขยี้อาณาจักรลิเดียอานาโตเลียทั้งหมดถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซียโดยถูกแบ่งการปกครองออกเป็นมณฑลต่างๆที่เรียกว่าเซทรัปปีแม้เปอร์เซียจะปกครองด้วยความเด็ดขาดแต่ก็อนุญาตให้ชนพื้นเมืองรักษาวัฒนธรรมของตนไว้ได้อย่างไรก็ตามนครรัฐกรีกต่างๆที่ตั้งอยู่ตามชายฝั่งตะวันตกของอานาโตเลียภูมิภาคไอโอเนียไม่ยอมรับการปกครองของเปอร์เซียนำไปสู่การลุกฮือและการปะทะกันครั้งใหญ่ที่เรียกว่าสงครามกรีกเปอร์เซียซึ่งกินเวลายาวนานนับศตวรรษจนกระทั่งในปี334ก่อนคริสตกาลพายุลูกใหม่จากตะวันตกได้พัดกระหน่ำอานาโตเลียพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชอเล็กซานเดอร์เดอะเกรทวีรกษัตริย์หนุ่มแห่งมาซิโดเนียนำกองทัพข้ามช่องแคบเฮลเลสปอนช่องแคบดาดาเนลส์ในปัจจุบันเข้าสู่อานาโตเลียพระองค์ทรงบทขยี้กองทัพเปอร์เซียในยุทธการที่แม่น้ำกรานิคัสและเดินทัพปลดแอกเมืองต่างๆทั่วคาบสมุทรมีตำนานเล่าว่าเมื่อพระองค์เสด็จถึงเมืองกอร์เดียนทรงพบกับปมเชือกกอร์เดียนที่ซับซ้อนและไม่มีใครแก้ได้อเล็กซานเดอร์ไม่ได้ใช้เวลาแก้ปมนั้นแต่ทรงใช้ดาบฟันมันจนขาดสะบั้นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการพิชิตเอเชียด้วยความเด็ดขาดชัยชนะของอเล็กซานเดอร์ได้เปิดประตูอานาโตเลียเข้าสู่ยุคเฮเลนิสติกวัฒนธรรมภาษากรีกสถาปัตยกรรมและศิลปะวิทยาการถูกผสมผสานเข้ากับความเชื่อท้องถิ่นเมืองต่างๆถูกสร้างขึ้นใหม่ตามผังเมืองแบบกรีกมีโรงละครกลางแจ้งและวิหารหินที่งดงามเช่นเมืองเพอร์กามอนที่กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้และมีห้องสมุดที่ยิ่งใหญ่เป็นรองเพียงที่อเล็กซานเดรียในอียิปต์เท่านั้นเมื่ออิทธิพลของอาณาจักรเฮเลนิสติกเริ่มเสื่อมถอยอำนาจใหม่จากคาบสมุทรอิตาลีก็เริ่มแผ่ขยายเข้ามาในปี133ก่อนคริสตกาลกษัตริย์แอตตัลัสที่3แห่งเพอร์กามอนทรงตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของสาธารณรัฐโรมันจึงได้ทำพินัยกรรมยกอาณาจักรของพระองค์ให้แก่โรมเมื่อทรงสวรรคต
นี่คือจุดเริ่มต้นของการแทรกแซงอย่างสันติที่ทำให้อนาโตเลียกลายเป็นมณฑลเอเชียของจักรวรรดิโรมันภายใต้การปกครองของโรมันอนาโตเลียเข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนโรมันได้สร้างเครือข่ายถนนที่เชื่อมต่อทุกมุมของคาบสมุทรสะพานท่อส่งน้ำและโรงอาบน้ำสาธารณะเมืองหลวงของมณฑลอย่างเอเฟซัสเติบโตจนกลายเป็นมหานครที่มีประชากรนับแสนคนเป็นที่ตั้งของวิหารอาร์เทมิสหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณและหอสมุดเซลซัสที่วิจิตรงดงามอนาโตเลียกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของจักรวรรดิโรมันเมื่อการเวลาผ่านไปถึงศตวรรษที่ 4จักรวรรดิโรมันเริ่มเผชิญกับวิกฤตการณ์รอบด้านทั้งการรุกรานจากอาณาริยชนปัญหาเศรษฐกิจและสงครามกลางเมืองในปีคศ324จักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชทรงตัดสินพระทัยกระทำการที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกพระองค์ทรงตระหนักว่ากรุงโรมนั้นอยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางการค้าและเรียงต่อการถูกโจมตีจึงทรงย้ายเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันมายังเมืองไบเซนเทียมนครโบราณที่ตั้งอยู่บนช่องแคบบอสฟอรัสซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ควบคุมการเดินเรือระหว่างทะเลดำและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอีกทั้งยังเป็นสะพานเชื่อมเอเชียและยุโรปในวันที่11พฤษภาคมคศ330เมืองหลวงแห่งใหม่นี้ถูกสถาปนาขึ้นอย่างเป็นทางการในชื่อโนวาโรมาโรมใหม่แต่ผู้คนจดจำในนามคอนสแตนติโนเปิลการก่อตั้งคอนสแตนติโนเปิลเป็นการตอกเสาเข็มทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้อนาโตเลียเปลี่ยนสถานะจากมณฑลรอบนอกกลายมาเป็นหัวใจหลักของจักรวรรดินอกจากนี้จักรพรรดิคอนสแตนตินยังทรงเปิดรับศาสนาคริสต์ทำให้ดินแดนแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของคริสตจักรในเวลาต่อมาเมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกที่กรุงโรมล่มสลายลงในศตวรรษที่ 5ยุโรปตะวันตกได้ก้าวเข้าสู่ยุคมืดทว่าในฝั่งตะวันออกคอนสแตนติโนเปิลกลับเปล่งประกายเจิดจรัสจักรวรรดิไบเซนไทน์ไม่ได้เป็นเพียงผู้สืบทอดอารยธรรมโรมันแต่ยังเป็นผู้พิทักษ์มรดกทางปัญญาของกรีกโบราณและเป็นประการด่านสำคัญของคริสตศาสนาโดยมีคาบสมุทรอานาโตเลียเป็นหัวใจและโล่ที่ปกป้องจักรวรรดิจากภัยคุกคามในศตวรรษที่ 6จักรวรรดิไบเซนไทน์ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในยุคของจักรพรรดิจัสติเนียนมหาราชพระองค์ทรงปฏิรูปกฎหมายโรมันให้เป็นระบบระเบียบซึ่งกลายเป็นรากฐานของกฎหมายในยุโรปปัจจุบันแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทรงทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังคือมหาวิหารฮาเกียโซเฟียหรือพระปัญญายาณศักดิ์สิทธิ์ฮาเกียโซเฟียถูกสร้างขึ้นในคอนสแตนติโนเปิลด้วยความรวดเร็วเพียง5 ปีเศษโดมขนาดมหึมาที่ดูราวกับลอยอยู่บนอากาศโดยไร้เสาค้ำยันตรงกลางถือเป็นความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่ไม่มีใครเทียบได้ในยุคนั้นเมื่อจัสติเนียนก้าวเข้าไปในวิหารที่สร้างเสร็จพระองค์ถึงกับอุทานว่าโอ้โซโลมอนข้าได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าท่านแล้วในยุคนี้อนาโตเลียทำหน้าที่เป็นทั้งอู่ข้าวอู่น้ำที่หล่อเลี้ยงนครหลวงและเป็นแหล่งเกณฑ์ทหารชั้นยอดกองทัพไบเซนไทน์ต้องทำศึกหนักทั้งกับจักรวรรดิซาสนิดทางตะวันออกและต่อมาคือการขยายอำนาจของกองทัพมุสลิมอาหรับอานาโตเลียจึงกลายเป็นสมรภูมิรบที่ทนทานต่อการโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าปกป้องไม่ให้ทัพอาหรับทะลวงเข้าสู่ยุโรปได้สำเร็จในขณะที่ไบเซนไทน์กำลังมุ่งความสนใจไปที่การป้องกันการรุกรานจากทางใต้และตะวันออกกลางลึกเข้าไปในทุ่งหญ้าสเต็ปของเอเชียกลางความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นกลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนที่ใช้ภาษาตระกูลอัลตาอิกซึ่งเรารู้จักกันในนามชาวเติร์กหรือ Turkic Peoples เริ่มอพยพเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนเข้ามาในตะวันออกกลางหนึ่งในชนเผ่าเติร์กที่ทรงอำนาจที่สุดคือชนเผ่าโอกุสสาขาเซลจุกพวกเขาเป็นนักรบบนหลังม้าที่ปราดเปรียวใช้ธนูได้อย่างแม่นยำและที่สำคัญพวกเขาได้รับเอาศาสนาอิสลามนิกายซุนนีมาเป็นความเชื่อหลักเซลจุกได้สถาปนาจักรวรรดิของตนขึ้นในเปอร์เซียหรืออิหร่านในปัจจุบันซึมซับวัฒนธรรมเปอร์เซียอย่างลึกซึ้งและเริ่มขยายอิทธิพลเข้าประชิดพรมแดนด้านตะวันออกของไบเซนไทน์ในอนาโตเลียปีคศ1071คือหมุดหมายสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ตุรกีไปตลอดกาล
จักรพรรดิโรมานอสที่ 4 ดิโอจินิสแห่งไบเซนไทน์ทรงตัดสินพระทัยนำกองทัพใหญ่กว่า 40,000 นาย มุ่งหน้าไปทางตะวันออก เพื่อผลักดันกองทัพเซลจุกให้ออกไปจากอนาโตเลีย พระองค์ได้ประทะกับกองทัพม้าของสุลต่านอัลอาสลานแห่งจักรวรรดิเซลจุกที่เมืองมานซิเคิร์ตใกล้กับทะเลสาบวานในปัจจุบัน แม้กองทัพไบเซนไทน์จะมีขนาดใหญ่กว่าแต่ด้วยยุทธวิธีการรบแบบตีหัวเข้าบ้านของทหารม้าธนูเซลจุกประกอบกับการทรยศของทหารรับจ้างในกองทัพไบเซนไทน์เองทำให้กองทัพโรมันตะวันออกแตกพ่ายยับเยินจักรพรรดิโรมานอสถูกจับเป็นเฉลยทว่าสุลต่านอัลอาสลานกลับปฏิบัติต่อพระองค์อย่างสมพระเกียรติและปล่อยตัวกลับไปหลังเจรจาฆ่าไถ่สำเร็จผลลัพธ์ของยุทธการมานซิเคิร์ตไม่ได้ทำลายจักรวรรดิไบเซนไทน์ในทันทีแต่มันได้ทำลายระบบการป้องกันพรมแดนของอนาโตเลียลงอย่างสิ้นเชิงชาวเติร์กนับแสนคนทยอยอพยพพร้อมครอบครัวและฝูงสัตว์เข้ามาตั้งรกรากในอนาโตเลียนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านทางประชากรและวัฒนธรรมจากดินแดนของชาวกรีกโรมันที่นับถือคริสต์สู่การเป็นดินแดนของชาวเติร์กอิสลามชาวเซลจุกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในอนาโตเลียได้สถาปนารัฐอิสระของตนขึ้นเรียกว่ารัฐสุลต่านเซลจุกแห่งรูมคำว่ารูมมาจากคำว่าโรมซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าชาวเติร์กยอมรับว่าตนเองกำลังปกครองดินแดนที่เคยเป็นของชาวโรมันพวกเขาตั้งเมืองหลวงที่เมืองคอนยาในอนาโตเลียตอนกลางยุคเซลจุกแห่งรูมคือยุคแห่งการผสมผสานสถาปัตยกรรมของพวกเขาเกิดจากการนำเทคนิคการแกะสลักหินแบบอาร์เมเนียและไบแซนไทน์มาผสานกับศิลปะเรขาคณิตและกระเบื้องเคลือบแบบเปอร์เซียอิสลามเกิดการสร้างเส้นทางการค้าไหมมีการสร้างคาราวานซารายหรือที่พักกองคาราวานที่แข็งแกร่งดั่งป้อมปราการทุกๆระยะการเดินทาง30กิโลเมตรทำให้อนาโตเลียกลายเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติที่มั่งคั่งในมิติทางจิตวิญญาณคอนยาได้ให้การต้อนรับกวีและนักปราชญ์ชาวเปอร์เซียผู้ยิ่งใหญ่นามว่าจาลาลุดดินรูมีหรือที่ชาวตุรกีเรียกว่าเมฟลานาคำสอนสายซูฟีของท่านที่เน้นเรื่องความรักความทนทานและการเข้าถึงพระเจ้าผ่านศิลปะและดนตรีได้ก่อให้เกิดพิธีกรรมระบำวิปัสสนาหรือ Whirling the Witches ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์อันทรงคุณค่าทางจิตวิญญาณของตุรกีมาจนถึงปัจจุบันความรุ่งเรืองของรัฐสุลต่านรูมดำเนินไปได้เกือบ2 ศตวรรษก็ต้องเผชิญกับมฤตยูที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในยุคกลางนั่นคือจักรวรรดิมองโกลกองทัพม้าเหล็กของมองโกลที่กวาดล้างเอเชียและเปอร์เซียมาแล้วได้บุกทะลวงเข้าสู่อนาโตเลียในปีค.ศ. 1243ที่ยุทธการเคอร์เซดาร์กกองทัพเซลจุกถูกมองโกลบดขยี้อย่างไร้ความปราณีความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้รัฐสุลต่านรูมตกเป็นเมืองขึ้นของมองโกลอำนาจการปกครองส่วนกลางล่มสลายลงอนาโตเลียแตกออกเป็นรัฐขนาดเล็กที่เรียกว่าเบลิกหรือแคว้นที่ปกครองโดยผู้นำเผ่าเบต่างๆซึ่งต่างคนต่างตั้งตนเป็นใหญ่และแย่งชิงดินแดนกันท่ามกลางเศษซากของความวุ่นวายหลังจากการรุกรานของมองโกคาบสมุทรอนาโตเลียถูกแบ่งแยกออกเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยแต่ในหน้าประวัติศาสตร์มักจะเป็นจุดเล็กๆที่ถูกมองข้ามเสมอที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดจากชนเผ่าเลี้ยงสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนพวกเขาได้สถาปนาจักรวรรดิที่ยืนยงยาวนานกว่า600ปีและพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลราวปลายศตวรรษที่13แคว้นเล็กๆทางตะวันตกเฉียงเหนือของอนาโตเลียซึ่งมีพรมแดนติดกับจักรวรรดิไบแซนไทน์ที่กำลังอ่อนแอถูกปกครองโดยหัวหน้าเผ่าหนุ่มนามว่าออสมันที่1ตำนานเล่าขานว่าคืนหนึ่งออสมันนิมิตเห็นต้นไม้ใหญ่เติบโตขึ้นจากหน้าอกของเขากิ่งก้านสาขาของมันแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้ง4ทวีปร่มเงาของมันทอดทับเทือกเขาและแม่น้ำสายใหญ่ของโลกนิมิตนี้ถูกตีความว่าเป็นพันธสัญญาแห่งสวรรค์ว่าสายเลือดของเขาจะได้ปกครองจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก
ออสมันไม่ได้อาศัยเพียงแค่ความเชื่อแต่เขามีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมแทนที่จะทำสงครามแย่งชิงดินแดนกับแคว้นเติร์กอื่นๆในอนาโตเลียเขาเลือกที่จะขยายอำนาจเข้าไปในดินแดนของไบเซนไทน์ดึงดูดเหล่านักรบศาสนาหรือกาซีและผู้คนมากมายที่แสวงหาความมั่งคั่งและที่ดินทำกินให้มาเข้าร่วมออสมันและผู้สืบทอดของเขาได้ผสมผสานจิตวิญญาณนักรบของชาวเติร์กเข้ากับการบริหารจัดการที่ยืดหยุ่นการยอมรับความหลากหลายทางศาสนาและชาติพันธุ์ทำให้แคว้นของเขาเติบโตอย่างรวดเร็วและผู้คนเริ่มเรียกชนกลุ่มนี้ตามชื่อผู้นำว่าออตโตมันหรือออตโตมันส์ในยุคของออหันบุตรชายของออสมันออตโตมันสามารถยึดเมืองบูซาและสถาปนาเป็นเมืองหลวงแห่งแรกได้สำเร็จพร้อมทั้งเริ่มวางรากฐานทางการทหารที่สำคัญยิ่งนั่นคือการริเริ่มกองทหารราบอาชีพที่ต่อมาจะพัฒนาไปสู่กองทหารเจนนิซารีซึ่งเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามที่สุดในยุโรปยุคคลาสสิกเมื่อออตโตมันขยายอำนาจข้ามช่องแคบเข้าสู่ทวีปยุโรปหรือคาบสมุทรบอลข่านและล้อมรอบเมืองหลวงของไบเซนไทน์ไว้ทุกทิศทางคอนสแตนติโนเปิลนครหลวงที่เคยยิ่งใหญ่ก็เปรียบเสมือนเกาะที่โดดเดี่ยวทว่ากำแพงเมืองที่สูงตระหง่านและหนาทึบของคอนสแตนติโนเปิลก็ยังคงเป็นปราการที่ต้านทานการรุกรานมาได้นับพันปีจนกระทั่งในปีคศ 1451สุลต่านหนุ่มวัยเพียง 19 พรรษานามว่าเมห์เม็ดที่สองได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์พระองค์มีความหมกมุ่นและปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะพิชิตคอนสแตนติโนเปิลให้จงได้สุลต่านเมห์เม็ดทรงเตรียมการอย่างรัดกุมทรงสั่งให้สร้างป้อมปราการรูเมลีฮิซารีริมช่องแคบบอสโพรัสเพื่อตัดเส้นทางเสบียงของเมืองและทรงว่าจ้างวิศวกรชาวฮังการีให้หล่อปืนใหญ่บาซิลิก้าปืนใหญ่ขนาดยักษ์ที่สามารถยิงกระสุนหินหนักกว่าครึ่งตันเพื่อทำลายกำแพงเมืองการปิดล้อมเริ่มต้นขึ้นในฤดูใบไม้ผลิปีคศ 1453 กองทัพออตโตมันนับแสนนายเข้าโจมตีเมืองที่มีทหารรักษาการเพียงไม่กี่คนแม้ชาวไบแซนไทน์จะต่อสู้อย่างสุดความสามารถด้วยการนำโซ่เหล็กยักษ์ขึงขวางอ่าวโกลเด้นฮอร์นเพื่อป้องกันไม่ให้กองเรือออตโตมันเข้ามาได้แต่สุลต่านเมห์เม็ดก็ทรงแก้เกมด้วยกลยุทธ์ที่โลกต้องจารึกพระองค์สั่งให้ทหารลากเรือรบหลายสิบลำขึ้นบกข้ามเนินเขาในเวลากลางคืนและปล่อยลงสู่อ่าวโกลเด้นฮอร์นได้สำเร็จสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ฝ่ายป้องกันเมืองอย่างมากในวันที่ 29 พฤษภาคม คศ 1453 หลังจากการปิดล้อมยาวนานถึง 53 วันกำแพงเมืองก็ถูกทะลวงจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 11 จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งไบเซนไทน์ทรงสิ้นพระชนในการรบคอนสแตนติโนเปิลแตกพ่ายสุลต่านเมห์เม็ดที่สองทรงขี่ม้าขาวเข้าสู่มหาวิหารฮาเกียโซเฟียและมีรับสั่งให้เปลี่ยนวิหารแห่งนี้เป็นมัสยิดการพิชิตครั้งนี้ทำให้พระองค์ได้รับสมัยยานามว่าผู้พิชิต The Conqueror คอนสแตนติโนเปิลถูกเปลี่ยนชื่อเป็นอิสตันบูลและกลายเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของจักรวรรดิออตโตมันเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันที่สืบทอดมาอย่างยาวนานแต่ยังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วยุโรปบีบให้ชาวยุโรปต้องแสวงหาเส้นทางเดินเรือใหม่เพื่อค้าขายกับเอเชียซึ่งนำไปสู่ยุคแห่งการสำรวจโลกในเวลาต่อมาศตวรรษที่ 16คือช่วงเวลาที่จักรวรรดิออตโตมันก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งอำนาจความมั่งคั่งและศิลปวิทยาการภายใต้การปกครองของสุลต่านสุไลมานที่ 1หรือสุไลมานเดอะแมกนิฟิเซนต์ในยุคของพระองค์ธงของออตโตมันโบกสะบัดตั้งแต่แอลจีเรียในแอฟริกาเหนือไปจนถึงตะวันออกกลางคาบสมุทรอาระเบียและลึกเข้าไปในยุโรปจนถึงประตูกรุงเวียนนาสุไลมานไม่ได้เพียงแต่เป็นนักรบที่เก่งกาจแต่ชาวเติร์กยกย่องพระองค์ในนามคานูนีหรือผู้ตรากฎหมายพระองค์ทรงปฏิรูประบบกฎหมายของจักรวรรดิให้สอดคล้องกับทั้งหลักการของอิสลามและบริบทของสังคมที่หลากหลายทรงให้การอุปถัมภ์กวีศิลปินและนักปราชญ์ในยุคนี้เองที่อนาโตเลียและอิสตันบูลได้รับการประดับประดาด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดฝีมือของสถาปนิกเอกแห่งราชสำนักมีมานซินานผู้สร้างมัสยิดสุไลมานีเยและผลงานชิ้นเอกอีกนับร้อยแห่ง
ซินานได้พัฒนารูปแบบสถาปัตยกรรมโดมของไบแซนไทน์ให้มีความโปร่งแสงและสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นกลายเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมออตโตมันที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันแม้ภายนอกจักรวรรดิจะดูยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานแต่เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 17 ปัจจัยแห่งความเสื่อมถอยก็เริ่มก่อตัวขึ้นระบบการสืบราชสมบัติที่เคยโหดร้ายแต่คัดกรองผู้นำที่เข้มแข็งการสังหารพี่น้องเพื่อป้องกันสงครามกลางเมืองถูกยกเลิกและแทนที่ด้วยการกักขังรัชทายาทไว้ในฮาเร็มหรือระบบกรงทองทำให้สุลต่านองค์ต่อๆว่าขาดประสบการณ์ในการปกครองและอ่อนแอในขณะเดียวกันโลกภายนอกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็วยุโรปกำลังตื่นตัวด้วยการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการและการปฏิวัติอุตสาหกรรมชาวยุโรปมีเส้นทางการค้าทางทะเลที่ไม่ต้องง้อพ่อค้าคนกลางในตะวันออกกลางอีกต่อไปในขณะที่ออตโตมันยังคงยึดติดกับระบบเดิมกองทหารเจนิสซารีที่เคยเกรียงไกรกลับกลายเป็นกลุ่มอิทธิพลที่ขัดขวางการปฏิรูปและแทรกแซงการเมืองความพ่ายแพ้ในการปิดล้อมกรุงเวียนนาครั้งที่ 2ในปีคริสตศักราช 1683 คือสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนที่สุดว่ายุคแห่งการขยายอำนาจของออตโตมันได้สิ้นสุดลงแล้วเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ออตโตมันสูญเสียดินแดนไปอย่างมหาศาลทั้งในยุโรปตะวันออกบอลข่านและแอฟริกาเหนือมหาอำนาจอย่างรัสเซียอังกฤษและฝรั่งเศสต่างจ้องมองจักรวรรดิที่กำลังอ่อนแอและตั้งฉายาให้อย่างเย้ยหยันว่าคนป่วยแห่งยุโรป The Sick Man of Europeเหล่าสุลต่านไม่ได้นิ่งนอนใจพวกเขาตระหนักว่าหากไม่เปลี่ยนแปลงจักรวรรดิต้องถึงการอวสานจึงเกิดความพยายามในการปฏิรูปขนาดใหญ่ที่เรียกว่าทานซิมัตในช่วงปีคศ 1839 ถึง 1876 มีการยกเลิกกองทหารเจนิซารีที่ล้าหลังและตั้งกองทัพแบบตะวันตกปฏิรูประบบการศึกษากฎหมายและพยายามสร้างแนวคิดความเป็นออตโตมันหรือออตโตมันนิซึมเพื่อหลอมรวมผู้คนหลากเชื้อชาติและศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียวกันทว่าการปฏิรูปนี้มาช้าเกินไปและสร้างหนี้สินมหาศาลให้กับจักรวรรดิความพยายามที่จะสร้างรัฐสภาและรัฐธรรมนูญถูกระงับโดยสุลต่านอับดุลฮามิดที่ 2หรืออับดุลฮามิดเดอะเซคันด์ซึ่งนำจักรวรรดิกลับไปสู่การปกครองแบบเบ็ดเสร็จนำไปสู่ความไม่พอใจของคนรุ่นใหม่และเกิดขบวนการปฏิวัติที่เรียกว่ากลุ่มยังเติร์กซึ่งก้าวขึ้นมามีอำนาจในเวลาต่อมาเมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ปะทุขึ้นในปีคศ 1914 กลุ่มยังเติร์กที่บริหารประเทศได้ตัดสินใจนำจักรวรรดิออตโตมันเข้าร่วมสงครามในฝ่ายมหาอำนาจกลางหรือ Central Powers ร่วมกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการีซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่นำพารัฐไปสู่หายนะจักรวรรดิต้องทำศึกหลายด้านทั้งในตะวันออกกับรัสเซียและในทางใต้กับอังกฤษสงครามนำมาซึ่งความอดอยากความพ่ายแพ้และโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ทว่าท่ามกลางความมืดมิดนั้นมีสมรภูมิหนึ่งที่กลายเป็นตำนานและให้กำเนิดวีรบุรุษที่จะมากอบกู้ชาติตุรกีนั่นคือสมรภูมิช่องแคบดาดาเนลส์หรือกัลลิโปลีในปีคศ 1915 กองทัพสัมพันธมิตรนำโดยอังกฤษและฝรั่งเศสหวังจะยกพลขึ้นบกเพื่อทะลวงเข้ายึดอิสตันบูลให้จบสงครามโดยเร็วแต่พวกเขาต้องเผชิญกับการต้านทานอย่างพลีชีพของทหารออตโตมันภายใต้การนำของนายทหารหนุ่มชื่อมุสตาฟาเคมานเขาได้กล่าวประโยคประวัติศาสตร์ปลุกใจทหารว่าข้าพเจ้าไม่ได้สั่งให้พวกท่านไปรบแต่ข้าพเจ้าสั่งให้พวกท่านไปตายกองทัพออตโตมันสามารถขับไล่กองทัพสัมพันธมิตรออกไปได้สำเร็จมุสตาฟาเคมานกลายเป็นวีรบุรุษสงครามผู้ยิ่งใหญ่แม้จะชนะที่กัลลิโปลีแต่ภาพรวมของสงครามโลกครั้งที่ 1ออตโตมันและฝ่ายมหาอำนาจกลางพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในปีคศ 1918 จักรวรรดิออตโตมันยอมจำนนกองทัพสัมพันธมิตรเดินทัพเข้ายึดครองอิสตันบูลเมืองหลวงที่สุลต่านเมห์เม็ดผู้พิชิตเคยยึดมาได้บัดนี้ตกอยู่ในมือของชาวต่างชาติในปีคศ 1920 สุลต่านถูกบีบให้ลงนามในสนธิสัญญาเซฟซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่โหดร้ายและไม่ยุติธรรมที่สุดจักรวรรดิถูกชำแหละแบ่งเค้กแผ่นดินอาหรับต
ตกเป็นของอังกฤษและฝรั่งเศสแต่ที่เลวร้ายที่สุดคือแผ่นดินแม่อานาโตเลียถูกแบ่งแยกแผ่นดินทางตะวันตกถูกมอบให้กรีซทางใต้เป็นของอิตาลีและฝรั่งเศสทางตะวันออกตั้งเป็นรัฐอาร์เมเนียและช่องแคบบอสฟอรัสถูกควบคุมโดยนานาชาติเหลือดินแดนตอนกลางเล็กๆให้ชาวเติร์กอาศัยอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังสำหรับชาวเติร์กสนธิสัญญาเซฟไม่ใช่การลงโทษแต่คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทางรัฐศาสตร์ในวันที่ 19 พฤษภาคม คศ 1919 มุสตาฟา เคมานได้ลอบเดินทางออกจากอิสตันบูลไปยังเมืองซัมซุนริมฝั่งทะเลดำนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามประกาศอิสรภาพตุรกีเคมานได้รวบรวมประชาชนเกษตรกรทหารที่แตกทัพและจัดการประชุมสมัชชาแห่งชาติขึ้นที่เมืองอังการาลึกเข้าไปในใจกลางอานาโตเลียประกาศจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะการปฏิเสธสนธิสัญญาเซฟและปฏิเสธอำนาจของสุลต่านในอิสตันบูลที่ตกเป็นหุ่นเชิดของสัมพันธมิตรสงครามดำเนินไปอย่างนองเลือดและยากลำบากกองทัพของขบวนการชาตินิยมตุรกีต้องสู้รบกับกองทัพกรีซที่บุกเข้ามาทางตะวันตกสู้กับฝรั่งเศสทางใต้และอาร์เมเนียทางตะวันออกด้วยยุทธวิธีที่ชาญฉลาดและพลังใจของประชาชนที่ลุกฮือขึ้นปกป้องแผ่นดินเกิดกองทัพของเคมานสามารถขับไล่ผู้รุกรานออกไปได้ทั้งหมดชัยชนะครั้งเด็ดขาดเหนือกรีซในยุทธการที่ดุมลูปีนาในปี 1922 ทำให้กองทัพสัมพันธมิตรต้องยอมถอยเมื่อผู้รุกรานถูกผลักดันออกไปมหาอำนาจตะวันตกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเจรจาใหม่นำไปสู่สนธิสัญญาโลซานในปีคริสตศักราช 2466 ซึ่งยกเลิกสนธิสัญญาเซฟและรับรองพรมแดนของรัฐตุรกีใหม่ซึ่งครอบคลุมคาบสมุทรอานาโตเลียและบางส่วนของเทรสทางฝั่งยุโรปพรมแดนประเทศตุรกีในปัจจุบันก่อนหน้านั้นในปีคริสตศักราช 2465 สมัชชาแห่งชาติได้ลงมติยกเลิกระบอบสุลต่านเป็นการยุติประวัติศาสตร์กว่า 600 ปีของจักรวรรดิออตโตมันอย่างเป็นทางการสุลต่านองค์สุดท้ายต้องลี้ภัยออกนอกประเทศและในวันที่ 29 ตุลาคม คริสตศักราช 2466 รัฐสภาได้ประกาศจัดตั้งสาธารณรัฐตุรกีอย่างเป็นทางการโดยย้ายเมืองหลวงจากอิสตันบูลไปยังอังคาราเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากอดีตอันเสื่อมโทรมมุสตาฟา เคมานได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐเขาได้เริ่มกระบวนการปฏิรูปประเทศอย่างถอนรากถอนโคนเปลี่ยนตุรกีให้เป็นรัฐคารวาส secular state แยกศาสนาออกจากการเมืองเปลี่ยนตัวอักษรจากอาหรับเป็นละตินให้สิทธิความเท่าเทียมแก่สตรีและนำพาประเทศเข้าสู่ยุคใหม่จนรัฐสภาได้มอบนามสกุลอันทรงเกียรติให้แก่ท่านว่าอาตาเติร์กซึ่งแปลว่าบิดาแห่งชาวเติร์กนับตั้งแต่การวางรากฐานของอาตาเติร์กสาธารณรัฐตุรกีได้ถูกขับเคลื่อนด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา Parliamentary System มาอย่างยาวนานแม้จะผ่านความผันผวนทางการเมืองและการรัฐประหารโดยกองทัพอยู่หลายครั้งแต่โครงสร้างหลักของประเทศยังคงมีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารและเป็นผู้กุมบังเหียนในการบริหารราชการแผ่นดินทว่ากงล้อแห่งประวัติศาสตร์การเมืองตุรกีได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารอีกครั้งในศตวรรษที่ 21 ภายใต้ทิศทางของพรรคยุติธรรมและการพัฒนา AKP และในการนำของเรเจป ไตยิป แอร์โดอานบุรุษผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในการเมืองตุรกียุคใหม่ที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทโดดเด่นทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรีและต่อมาคือประธานาธิบดีจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในเดือนเมษายนปีคศ 2017 เมื่อรัฐบาลได้จัดการลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งสำคัญที่สุดนับตั้งแต่ตั้งสาธารณรัฐมาเป้าหมายหลักคือการเสนอให้เปลี่ยนผ่านประเทศจากระบอบรัฐสภาไปสู่ระบอบประธานาธิบดีที่มีอำนาจบริหารผลการลงประชามติปรากฏว่าฝ่ายสนับสนุนได้รับชัยชนะไปอย่างเฉียดฉิวท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์และแรงกระเพื่อมทางการเมืองทั้งในและต่างประเทศการแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนมิถุนายนปีคศ 2018 ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดและถือเป็นการพลิกโฉมหน้าการเมืองตุรกีไปตลอดกาลคือการยกเลิกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างถาวรตำแหน่งบริหารสูงสุดที่อยู่คู่กับสาธารณรัฐมาเกือบ1 ศตวรรษได้ถูกลบออกจากโครงสร้างการปกครอง
อำนาจบริหารทั้งหมดที่เคยเป็นของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้ถูกโอนถ่ายไปรวมศูนย์อยู่ที่ประธานาธิบดีตุรกีทำให้ประธานาธิบดีตุรกีในปัจจุบันเป็นทั้งประมุขแห่งรัฐและหัวหน้ารัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จมีอำนาจเต็มในการแต่งตั้งหรือถอดถอนรองประธานาธิบดีรัฐมนตรีและข้าราชการระดับสูงโดยไม่ต้องผ่านการลงมติไว้วางใจจากรัฐสภารวมถึงมีอำนาจในการออกกฤษฎีกาที่มีผลบังคับใช้ตามกฎหมายการเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประธานาธิบดีในระหว่างปีคศ 2017 ถึง 2018 นี้ไม่เพียงแต่เป็นการรื้อถอนโครงสร้างทางการเมืองดั้งเดิมแต่ยังเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของตุรกียุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยผู้นำที่มีอำนาจเด็ดขาดเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับทิศทางของประเทศที่กำลังพยายามรักษาสมดุลระหว่างอิทธิพลของโลกตะวันตกและตะวันออกจากเสาหินที่เกอร์เบกลีเทเปในรุ่งอรุณของมนุษยชาติผ่านสงครามรถม้าของฮิตไทต์การมาถึงของกรีกโรมันความยิ่งใหญ่ของไบเซนไทน์และการผงาดขึ้นของนักรบออตโตมันบนหลังม้าคาบสมุทรอนาโตเลียไม่เคยหยุดนิ่งแผ่นดินนี้ถูกหล่อล้อมด้วยไฟสงครามเลือดน้ำตาและการผสมผสานทางวัฒนธรรมนับหมื่นปีบนผืนแผ่นดินที่เคยเป็นที่ตั้งของจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ในอดีตการ